วัสดีครับผมกายนะครับผม co-founder ของ The Decorum Bangkok นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง The Decorum Menswear อีกครั้งหนึ่งนะครับผมอาทิตย์นี้ในคลิปนี้นะครับผมอยากจะพูดถึงหัวข้อนะครับผมเรื่องของสูตรสไตล์อิตาเลียนหรือสไตล์นาโปลิตันนะครับผมในญี่ปุ่นนั่นเองนะครับซึ่งผมคิดว่าสำหรับตัวผมเนี่ยผมมองว่าจริงแล้วปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนเนี่ยความนิยมของเรื่องของสูตรสไตล์นาโปลีหรือสไตล์เซาเทิร์นอิตาลีเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นได้รับความนิยมมากนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยว่าที่จะใส่เยอะที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นหนีไม่พ้นในประเทศญี่ปุ่นเพื่อใส่มากกว่าคนอิตาลีนะครับก็อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังแหละว่ามันเกิดขึ้นมาตอนยุคไหนหรือว่ามันมาป๊อปปูล่าในช่วงไหนของญี่ปุ่นนะครับผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นสิ่งที่คล้ายๆกับว่าอินสปายในการแต่งตัวผมด้วยแหละเพราะว่าในตอนแรกเองเนี่ยผมเนี่ยชอบสูตรที่เป็นสไตล์อิตาเลียนมากเลยทำให้เกิดสไตล์โดยเฉพาะสไตล์นาโปลิตันเนี่ยซึ่งทำให้เกิดพัฒนาขึ้นมาจนทั้งเรากลับมาทำเป็นอะไรที่เป็นธุรกิจที่เราชอบเองแล้วก็การเป็นเดคอรัมในวันนี้นะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าจะพูดถึงเรื่องของสูตรสไตล์นาโปลีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นที่นิยมมากแหละญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกสไตล์นี้ว่าคลาสสิโกอิตาเลียนนะครับผมซึ่งก็คือสไตล์คลาสสิกอิตาเลียนนั่นเองซึ่งต้องยอมรับว่าสมัยก่อนจริงๆแล้วเนี่ยก่อนยุคนึงเนี่ยคนญี่ปุ่นเองก็ชอบเป็นเสื้อผ้าสไตล์อังกฤษค่อนข้างมากทีเดียวมันก็จะมีเสื้อผ้าสไตล์อังกฤษหรือว่าช่างสูตรต่างๆที่ในยุคนึงเนี่ยยุคก่อนสมัยนี้เป็นพวกของพวกกินซ่าเทเลอร์ต่างๆคือตัดสูตรให้กับจักรพรรดิอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นทรงอังกฤษอยู่แต่ว่ามันมีถึงยุคนึงเนี่ยผมคิดว่ามัน10-20 ปีที่แล้วก็จะมีพวกช่างจากญี่ปุ่นเองเนี่ยหลายคนเนี่ยก็เหมือนกับว่าหรือไปเรียนรู้หรือไปฝึกงานต่างๆกับมาสเตอร์เทเลอร์ต่างๆของแต่ละประเทศนะครับโดยเฉพาะประเทศอิตาลีนั่นเองนะครับหลายๆคนเนี่ยในปัจจุบันผมคิดว่าน่าจะรู้จักสูตรสไตล์นาโปลิตันเนี่ยก็จากเริ่มต้นคงเป็นไม่พ้นพวกวิงแจ็คเก็ตอะไรอยู่แล้วซึ่งต้องยอมรับว่าวิงแจ็คเก็ตเนี่ยสมัยเดิมเนี่ยแต่ก่อนการเริ่มต้นของโรงงานสูตรเขาเองเนี่ยเขาเป็นโรงงานที่ทำสูตรโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับแต่ก่อนหน้านี้เองเนี่ยจริงๆโรงงานเขาก็เป็นโรงงานที่ทำสูตรสไตล์อังกฤษมาจนกระทั่งเป็นรุ่นถัดไปเจเนอเรชันถัดไปที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมาทำให้เป็นสายอิตาเลียนมากขึ้นนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยในการมีโรงงานวิงแจ็คเก็ตปุ๊บเนี่ยก็มีช่างหลายๆคนที่ได้ไปมีโอกาสเข้าไปเหมือนเป็นโรงเรียนเลยด้วยซ้ำว่ามีโอกาสได้เข้าไปฝึกงานทำงานกับที่โรงงานวิงแจ็คเก็ตนี้ด้วยนะครับผมซึ่งช่างต่างๆที่มีชื่อเสียงที่เราจะพูดถึงวันนี้เนี่ยก็คือมีชิโชนะครับหรืออุวากิซังนะครับผมฮิกาชิหรือซาโตริราฟาเนโลนะครับผมรวมถึงมีช่างที่ผมชอบอีกคนนึงคือซาโตริคอคอสหรือว่าโคทาโร่ซังนั่นเองทุกคนที่เคยผ่านเหมือนกับผ่านโรงงานนี้มานะครับผมเป็นจุดเริ่มต้นของเสื้อผ้าสไตล์นาโปลิตันของญี่ปุ่นนี่แหละว่าหลายช่างเนี่ยโดยเฉพาะในยุคนี้ก็คือเคยผ่านมือการฝึกงานทำงานกับเบิ้งแจ็คเก็ตมาก่อนนะครับผมประสบการณ์ของผมกับฮิกาชิครั้งแรกเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเป็นการติดต่อไปทาง Facebook มากกว่าผมไปเซิร์ชหลังจากที่ผมไปเจอที่ Wall Street Journal แล้วเนี่ยผมก็ไปเซิร์ชชื่อดูนะครับว่าอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยนะครับเขาบอกเขาทำงานอยู่ที่ร้านชื่อร้าน Strasburgoเนี่ยเป็นคล้ายๆกับ select shop คล้ายๆกับพวก Beam Standard Arrow ใช่แหละแต่ว่าโฟกัสทางแบบว่าเสื้อผ้าที่เป็นคลาสสิกค่อนข้างมากนะครับเป็นคนนำพวก Edward Green เข้ามาหลายแบรนด์ของอิตาลีเนี่ยก็เอาเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับผมซึ่งใครมีโอกาสเนี่ยก็ลองไปดูได้คือหลังๆเนี่ยช็อปเขาค่อนข้างที่จะโตน้อยลงแหละช็อปปิดลงเยอะแต่ว่าที่โตเกียวเนี่ยก็น่าจะมีอยู่ที่โตเกียวมิดทาวน์ก็ยังมีร้านอยู่หรือที่กินซ่าพลาซ่าทุกอย่างเนี่ยนะครับผมอยู่ตรงนั้นเหมือนกันผมติดต่อเข้าไปเขาบอกว่าเขาทำงานที่ Strasburgo ที่โอซาก้านะตอนนั้นผมอยู่โตเกียวผมก็ถามเขาว่าแบบแล้วมันฟิตติ้งใช้เวลานานไหมผมไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นนานตอนนั้นอะไรเงี้ยผมก็จะแล้วผมอยู่โตเกียวด้วยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่นานเขาบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยเขาก็อยู่มาวัดตัวแล้วก็เดี๋ยวอีก2 วันถัดไปเนี่ยสามารถมาฟิตติ้งได้เลยนะครับผมซึ่งอันนี้เองเนี่ยก็เลยทำให้ผมเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผมเลือกว่าทำไมเราไปตัดกับฮิกาชิดีกว่าและช่วง process เนี่ยก็เหมือนเดิมแหละวางมัดจำไว้50นะแล้วก็ค่อยมาตัดอีกอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสเสร็จปุ๊บก็คือตัวแรกที่ตัดไปเนี่ยก็เป็นdouble breasted นะครับผมเป็น double breasted ผ้า drapers สมัยก่อนเนี่ยก็สไตล์ของฮิกาชิเนี่ยก็ปกเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากโดยเฉพาะ double breasted เนี่ยปกใหญ่จนบางทีใหญ่ยื่นมาหน่อยสมัยนั้นผมใส่ผมก็แฮปปี้แล้วพอผมดูเนี่ยผมรู้เลยผมชอบซิลูเอตที่แบบว่าใส่แล้วมัน natural shoulder ไหล่มันเห็นแล้วใส่แล้วมันดูไหล่มันลู่ออกมาค่อนข้าง slope ออกมาชัดเจนอย่างเงี้ยนะครับผมส่วนเรื่องของสไตล์จริงเนี่ยก็คือฮิกาชิเนี่ยหรือราฟาเนโลเนี่ยสไตล์ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างแบบเขาจะไม่หวือหวาฮิกาชิเป็นคนที่ไม่ชอบ
หัวไหล่แบบพวกสปาร่าคามิเชียนะครับผมจะชอบหัวไหล่ที่เขาเรียกว่าคอนโดริโนหรือว่าหัวไหล่ที่มันดูไปพับขึ้นมามันจะมีความเรียบร้อยกว่าความเป็นทางการมากกว่าง่ายๆคือว่าใส่แล้วมันดู elegant กว่านะครับผมสปาร่าคามิเชียเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเป็นยุคใหม่เหมือนกันเหมือนกับว่าเสื้อผ้ามันแคชชวลมากขึ้นก็ทำให้กระแสของสปาร่าคามิเชียเนี่ยมันมีความนิยมมากขึ้นด้วยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นคลาสสิกเนโอโพลิตันเก่าๆเนี่ยจริงๆแล้วหัวไหล่เนี่ยก็เป็นหัวไหล่คอนโดริโนมากกว่าปัจจุบันเราเห็นช่างอิตาลีบางช่างเนี่ยเน้นหัวไหล่ที่เฉพาะเป็นแบบสปาร่าคามิเชียเลยเช่นอย่างเช่นพวกออราซิโอลูซิอาโนเนี่ยก็ออกไปทางค่อนข้างคอนเทมพอรารีหรือโมเดิร์นไปค่อนข้างมากนะครับผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปรู้จักกับช่างกางเกงอื่นๆนะครับผมทั้งเชิญด้วยเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยชอสเปโก้เนี่ยเขาก็ไปตั้งโปรเจกต์นึงที่ชื่อว่า House Tailor Lab นะครับผมซึ่งอันนี้เองเนี่ยเข้าไปปุ๊บเนี่ยกลายเป็นรวมตัวระหว่างซาโต้โดเมนิก้าหรือว่าราฟาเนโลเนี่ยแล้วก็ยามางามิเชิ้ตแล้วก็อิการาชิทราวเซอร์เนี่ยอยู่ในโปรเจกต์เดียวกันเป็นชั้นเพนท์เฮาส์ของ Saspeco Shop ที่มินามิอาโอยาม่านะครับที่โตเกียวตอนนั้นเองเนี่ยก็เลยทำให้ผมได้มีโอกาสได้รู้จักกับทางช่างเชิ้ตช่างกางเกงอิการาชิทราวเซอร์ซึ่งได้มีโอกาสสุดท้ายเนี่ยก็เลยได้มาทำงานร่วมกันด้วยส่วนสไตล์จริงๆเนี่ยของช่างญี่ปุ่นต่างๆจริงๆเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันคล้ายๆกันหมดอยู่แล้วนะครับในแง่ของที่ว่า finishing เรื่องของสไตล์ของนาโปลิตันเองเนี่ย extended dart นะครับผมมีเส้นดาร์ตยาวไปถึงข้างหน้านะครับมีเรื่องของตัวปกนะครับผมที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็ตัวลาเพลที่จะยาวมากกว่าตัวคอลล่าเห็นได้ชัดนะครับผมซึ่งอันนี้มันก็เป็นสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเสื้อผ้าสไตล์นาโปลิตันนะครับผมถ้าเราดูสังเกตเนี่ยไอตัวช่วงของระหว่างตัวที่คอลล่ากับลาเพลเนี่ยมันมาประกบกันเนี่ยเขาเรียกว่าแครนเนี่ยนะครับแครนเนี่ยถ้าเราดูจริงๆเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าแครนของเสื้อผ้าสไตล์นาโปลิตันมันจะยื่นออกมามากกว่าตัวของคอลล่านะครับผมเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาดีกว่าว่าcompare ระหว่างเสื้อผ้าสูทสไตล์ฟลอเรนตินกับสูทสไตล์นาโปลิตันเนี่ยต่อมาเป็นยังไงยิ่งเล่าไปแล้วมันเพลินมันไหลไปนะครับผมก็ณจุดนี้เนี่ยก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราได้ลองเสื้อผ้าสไตล์นาโปลีนะครับผมแล้วก็เป็นเราไม่มีโอกาสผมมีโอกาสได้ไปลองเสื้อผ้าสไตล์นาโปลีสมัยเริ่มต้นเนี่ยผมไม่เคยไปลองเสื้อผ้าที่เป็นอิตาเลียนมาก่อนเลยนะผมมีลองอิตาเลียนที่ผมเคยบอกคือซาริโอ รอสซี่ซึ่งเป็นผมว่ามันไม่ใช่มันเป็นสูทสไตล์น่าจะเป็นสไตล์โรมหรือมิลานมากกว่านะครับผมแต่ว่าก็รู้แหละว่ามันก็มีความเป็นซอฟต์โชลเดอร์มากกว่าสูตรของสไตล์อังกฤษอยู่แล้วนะครับซึ่งนี่เองเนี่ยมันเป็นสูตรบิสโปตัวแรกของผมที่มาจากเนเปิลส์หรือเนเปิลสไตล์และกันอินสปายนะครับผมความรู้สึกเป็นยังไงนะครับก็พอถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสไปตัดสูตรที่เป็นของอิตาลีด้วยนะครับผมก็ของซาริโอ เดลโคเรเองในขณะที่ก็ได้เห็นงานได้เห็นดูของออราซิโอ ลูเซียโนที่บอลก็มีอยู่แล้วจริงๆสมัยก่อนที่ผมพบบอลในบอลเป็นคนไปตัดออราซิโอ ลูเซียโนก่อนแล้วก็ผมเนี่ยก็ไปตัดราฟาเนโลมานะครับผมแล้วผมก็มาดูกันเนี่ยคือมันก็แล้วแต่คนชอบหรืออาจจะส่วนตัวผมมองจริงๆแล้วเนี่ยหลายครั้งเนี่ยผมรู้สึกว่าช่างสูตรของญี่ปุ่นเองเนี่ยทำงานที่เป็นงานของเสื้อแจ็คเก็ตสไตล์นาโปลิตันเนี่ยได้ค่อนข้างเนียบกว่าผมว่ามันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำไมว่าเดคารัมเองเนี่ยผมก็หลังๆเนี่ยผมสบายใจที่ผมชอบไปตัดกับช่างเอเชียนแหละถ้าเห็นได้ชัดว่าต่อให้ผมอิตาลีเองผมไปตัดกับช่างที่เป็นฟลอเรนซ์เนี่ยผมตัดช่างที่เป็นคนญี่ปุ่นอีกแล้วเนี่ยครับก็คือผมเนี่ยนอกจากเป็นคนชอบญี่ปุ่นแล้วก็คือรู้สึกว่าเรื่องของงานเรื่องของความสวยงามต้องยอมรับจริงว่าช่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ทำงานได้ค่อนข้างดีสำหรับอิตาลีเองเนี่ยนาโปลิตันเนี่ยผมคิดว่าผมก็ยังไม่เคยแบบไปตัดกับช่างที่เป็นแบบตำนานอย่างพานิโก้นะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันแต่ว่า experience ที่เราเคยได้รับมาในบางทีเนี่ยมันก็มีความอาจจะไม่ได้เป๊ะ 100% ผมว่าหลายคนคงมี experience อย่างนั้นนะครับผมคิดว่าก็แล้วแต่คนชอบแต่ว่าสไตล์เนี่ยมันก็มีความ originality ของจากอิตาลีแหละแต่ในหนึ่งนี่เรื่องของช่างของงานฝีมือเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยความเป๊ะความเนียบเนี่ยมันค่อนข้างเยอะเหมือนกันซึ่งนี่ผมว่าเป็นเรื่องที่คนเราก็บาลานซ์กันแล้วก็ระหว่างความชอบส่วนผมนี่ก็ชอบหมดแหละนะครับผมแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราเอาเข้ามาทำเนี่ยรู้สึกว่าช่างญี่ปุ่นหรือว่าช่างของในเอเชียเนี่ยทำงานได้ค่อนข้างที่จะคุณภาพสูงเลยนะครับผมในราคาที่หลักแสนเหมือนกันแต่ว่าก็ถือว่าคุ้มค่าค่อนข้างมากทีเดียวนะครับผมจุดเด่นของราฟาเนโลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าสไตล์เขาก็จริงๆมันก็มีความคล้ายแหละมันมีจุดแตกต่างนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับในของฮิกาชิเองเนี่ยเท่าที่รู้สึกได้เนี่ยคือว่าเขาเป็นคนฟิตติ้งที่ค่อนข้างที่จะ
เขาจะไม่ทำ extended shoulder คือไหล่เขาจะไม่ได้ยื่นออกไปมากถ้าเห็นสูตรของผมตัวนี้เองเนี่ยผมใส่เนี่ยหลายตัวของ Raffaello เนี่ยจะค่อนข้างที่จะพอดีนะครับผมซึ่งต่างจากสูตรของทางฝั่งข้างบนและกันฝั่งเหนือเนี่ยเขาก็จะนั่นมากกว่านะครับนี่ถ้าเป็น bespoke เนี่ยคือฮิกาชิเนี่ยเขาจะไม่ชอบพวกที่เขาเรียกว่ากริซเซ่นี่ก็คือไอ้รอยย่นอย่างเงี้ยครับตรงเนี้ยเขาจะไม่ค่อยชอบเพราะเนี่ยมันจะมีค่อนข้างน้อยไม่ได้เยอะเหมือนบางเจ้าที่แบบเน้นจัดๆอะไรเงี้ยแล้วก็ buttoning point ของเสื้อสูทของ Raffaello เนี่ยก็จะอยู่ค่อนข้างต่ำอยู่ตรงบริเวณช่วงเกือบสะดือเลยด้วยซ้ำนะครับอันนี้ผมพูดถึงงาน bespoke นะสำหรับตัวผมเองนี่นะครับผมแน่นอนว่าก็ธรรมเนียมก็คือทำตามสไตล์อิตาเลียนก็คือว่า extended front dart นะครับผมก็คือดาร์ตปกติมันอยู่แค่ที่ทำให้เกิดเชฟมันอยู่แค่ตรงบริเวณส่วนแค่ตรงนี้ท่านเองก็มันก็เลยลงไปถึงยาวถึงข้างล่าง แล้วก็เรื่องของตัว drape เนี่ยหรือว่าช่วง space ผ้าเหลือตรงบริเวณอกเนี่ยนาโปลิตันเนี่ยมันจะไม่มี drapes เยอะเท่ากับสูตรของฟลอเรนตินเพราะฉะนั้นอกเนี่ยเขาก็จะไม่ได้มีความหนาหรือมีวอลลุ่มเท่ากับสูตรของที่เราเห็นพวกแบบฝั่งเลเวราโนหรือว่าสไตล์คัดอื่นๆนะครับผมว่าหลักๆเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้แต่อย่างอื่นๆนี่ก็เหมือนกับทั่วไปแล้วก็คือ three row two สูตรสไตล์อิตาเลียนทั่วไปนะครับผมส่วนอีกเรื่องนึงผมคิดว่าฮิกาชิเองก็เป็นคนชอบ jet pocket ก็คือบางทีแม้จะตัดแจ็คเก็ตนี่เขาก็บอกเชียร์ว่า jet pocket น่าจะนั่นกว่าอะไรเงี้ยก็โดยตามสไตล์อะไรเงี้ยครับผมคือหลักๆนี่ก็เป็นจุดหลักๆที่ช่างแต่ละคนมันจะมีซิกเนเจอร์ที่ไม่เหมือนกันพวก lapel point พวกอะไรต่างๆสำหรับฮิกาชิเนี่ยก็ยอมรับว่าเรื่องของตัวกอชเองเนี่ยตัวแครนเองเนี่ยยกสูงด้วยก็จะเห็นได้ชัดว่าคอล่ากับลาเพลขึ้นไปสูงมากเมื่อเชื่อมกับคอล่าอย่างเงี้ยนะครับผมนี่ก็คือหลักๆของตัว characteristic ของสูตรของ Sartori Raffaello แล้วกันผมว่าหลายๆคนเนี่ยถ้าจะเห็นว่าผมมีสูตรของเจ้าไหนมากสุดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าผมก็มีของ Raffaello มากสุดแหละเพราะว่าก็ตัดมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนที่ผมมีเนี่ยต้นจนปัจจุบันเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างเหมือนกันเพราะว่าสไตล์ของช่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นช่างไหนก็ตามนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลง distort มีการปรับตรงนู้นปรับตรงนี้ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ fitting ฮิกาชิเนี่ยลักษณะสูตรเขาจะมีความผมคิดว่าช่วงของตัวเนี่ยเขาจะไม่ได้ยาวมากเขาจะทำค่อนข้างออกสั้นนิดนึงเหมือนกันสำหรับตัวเขาเนี่ยผมคิดว่านี่มันจะเพื่อทำเกิดบาลานซ์กันระหว่างbuttoning point ที่มีความยาวกับความสั้นของแจ็คเก็ตเพื่อมันทำให้ดูบาลานซ์กันถ้าเกิดว่ามันbuttoning point ยาวตัวแจ็คเก็ตยาวมันก็จะดูตัวมันก็จะไม่ค่อย proportion มันอาจจะดูแปลกๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ถามว่า Raffaello เนี่ยเขามีชื่อเสียงขนาดไหนแล้วกันในญี่ปุ่นหลายๆท่านคิดว่าแบบว่าควรจะได้ยินวิงแจ็คเก็ตมากกว่าหรืออะไรอย่างงี้มากกว่านะครับผมซึ่งผมก็จะบอกว่าถ้าในญี่ปุ่นแล้วเนี่ยผมคิดว่าสำหรับการจัดอันดับนะพวก entry level เนี่ย entry จริงๆของสูตรเนี่ยก็คงไปดูพวกแบรนด์ที่เป็นเขาเรียกอาซาบุเทเลอร์เป็นพวกแบบ made to measure แบบจ๋าๆแต่ว่างานก็จะเป็นงาน fuse อยู่นะครับผมแล้วก็ผมว่าสำหรับคนที่ grow up ขึ้นมาโตขึ้นมาหน่อยในอย่างผมเนี่ยมันก็ต้องไปแต่ต่อไปก็คือเรื่องของดูพวกสูตรที่เป็นพวกคล้ายๆกับพวกring jacket แหละนะครับผมก็อาจจะเป็นพวกแบบ ring jacket นี่ถือว่าเป็น entry level สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเข้ามาในการชอบสูตรสไตล์Japanese Napolitan ด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งก็ ring jacket ก็ถือเป็นสูตรที่คุ้มค่าแล้วก็ทำได้สวยทำได้ดีแหละผมก็ถือว่าชอบก็มีอยู่ตัวหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับผมก็คือสมัยก่อนเจอบอลที่ยังไม่ได้เริ่มตัดกันก็บอลก็เริ่มจากนี่แหละครับผมจำได้ว่ามี ring jacket master อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอหลังจากนั้นไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของพอเราเริ่มผ่านริงไปปุ๊บเนี่ยมันเริ่มเข้าไปสู่วงการที่จริงๆ made to measure เนี่ยไม่ได้ไปแตะแล้วเพราะว่ามันก็ขยับไปเป็น bespoke เลยนะครับช่างต่างๆที่เกิดมาจากริงเขาก็ขยับไปเป็นช่าง bespoke ต่างๆสำหรับผมเองเนี่ยผมก็มองว่ามีจะเล่นต่อไปเนี่ยก็คงเป็นพวกของ Raffaello หรือ Higashi ซังนั่นเองนะครับผมที่เท่าที่การมุมมองคนญี่ปุ่นนะก็จะเป็นเนี่ยท็อปเนี่ยมีชิโช Raffaello ทีนี้มีลูกศิษย์ของแต่ละช่างนี่ก็ไปเปิดเองเหมือนกันหมดเยอะแยะเหมือนกันมีทั้งรวมไปถึงเกาหลีก็มีลูก้ามิวซิโอไม่เคยเห็นไหมอันนี้ของเกาหลีเนี่ยก็คือเป็นลูกน้องเก่าของฮิกาชิเหมือนกันในสมัยที่ผมเนี่ยไปฟิตแรกๆเนี่ยยังเห็นนั่งแบบมานั่งฝึกงานอยู่เลยอะไรเงี้ยครับหลายคนน่าจะเห็นบ้างว่าเนี่ยมันก็เริ่มเติบโตขยายไปจนเดี๋ยวนี้มีเยอะแยะหมดละตามไม่ค่อยทันนะครับเพราะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยก็เริ่มไปเรียนมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าสุดท้ายจริงเนี่ยต้องยอมรับจริงวงการเนี่ยคนตัดสูตรไปแล้วตัดมันก็สุดท้ายก็ตัดกับช่างเดิมๆเพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่มามันก็จะโตยากแต่คนที่รับเมนชั่นอยู่ตลอดเวลา
ในแมกกาซีน GQ เองเนี่ยราฟาเนโลเองเนี่ยก็ถูก GQ เนี่ยก็เคยเขียนไปแล้วว่าเป็นอยู่ในพวกGod's Hand เหมือนกันก็คือว่าเป็นแบบไอ้พวกหัตถ์เทพเจ้าเนี่ยอยู่เป็นหนึ่งในนั้นเคยถูกเมนชั่นใน The Break Japan ไปแล้ว Permanent Style เนี่ยตอนที่มาที่โตเกียวเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยก็เคยเขียนถึงฮิกาชิเหมือนกันนะครับผมก็เลยตรงนี้วันนี้เลยก็มีการพูดถึงทั้งช่างญี่ปุ่นแล้วพูดถึงเน้นเรื่องของฮิกาชิหน่อยแล้วกันเพราะว่าเขาเป็นคนที่มาทำงานกับร้านเราจะได้ทุกคนรู้ด้วยว่าราฟาเอโลนี่ไม่ใช่ช่างที่ไม่ได้ดูมานะครับผมจริงๆผมเขาเป็นช่างที่ well respected แล้วทุกคนพูดถึงในช่างของญี่ปุ่นเนี่ยทุกคนรู้จักอยู่แล้วว่าฮิกาชิซังเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็จุดสำคัญที่สุดจริงๆแล้วจริงๆราฟาเอโลเนี่ยเน้นการตัดแต่ชอบ bespoke นั้นที่ญี่ปุ่นเนี่ยเกิดเป็น bespoke ประมาณเกือบ 80-90% เลยคือไอ้การที่เกิด metal measure ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าต้องยอมรับเลยว่าเพราะว่าเกิดจากที่เราก็คุยกับฮิกาชิแหละว่าโอ้โหเมืองไทยเนี่ยคนตัดเป็นแสนนี่มันไม่เยอะแน่นอนฮิกาชิซังอย่างเงี้ยช่วยทำอะไรให้มันเราลองทำอะไรให้มันแบบ accessible ได้มากขึ้นไหมแต่ว่ายังได้มีความเป็นราฟาเอโลอยู่อะไรเงี้ยอย่างนั้นคือแพทเทิร์นการทำสไตล์ของเสื้อผ้ามันเป็นราฟาเอโลอยู่อะไรเงี้ยก็เลยคุยกับเขาก็บอกเดี๋ยว made to measure โปรแกรมมาสำหรับประเทศไทยดูแล้วกันเพื่อที่ให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเมื่อเป็นจุดเริ่มต้นที่มาที่ไปว่าทำไมแบบว่าเมืองไทยมันเหมือนที่กาชิมันอยู่ที่ญี่ปุ่นงานเขาส่วนมากมันเป็นแบบ bespoke ซะส่วนมากแล้วทำไมเมืองไทยมัน made to measure มันเยอะก็นี่คือสาเหตุหลักครับผมว่าหลักๆก็คือว่าเราเนี่ยพยายาม convince เขาให้ลองทำอะไรที่มันเข้ากับสภาพความเป็นจริงของคนไทยแล้วกันผมก็มั่นใจว่าเราทุกคนไม่ได้พร้อมที่จะไปตัดสูตรราคาเป็นแสนหรอกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนี่เองเนี่ยมันก็สุดท้ายเราเอาเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยเท่าที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนก็แฮปปี้กับมันนะครับผมทำได้ค่อนข้างดีมีงานมือชอบตัวรังรูปเองเนี่ยก็เป็นทำด้วยมือตัวกอสไลน์เนี่ยเส้นที่ระหว่างคอนเนคระหว่างตัวของคอลล่ากับตัวลาเพลเนี่ยก็เป็นมือทำเหมือนกันซึ่งมันทำให้มีความอ่อนช้อยที่ต่างกันนะครับผมซึ่งนี่เองเนี่ยสำหรับหลายคนที่สงสัยว่าฮิกาชินี่เป็นใครมาจากไหนเนี่ยก็หวังว่าในคลิปนี้ก็น่าจะอัปเดตแล้วล่ะก็สุดท้ายเนี่ยนะครับผมก็จะบอกว่าเรากับฮิกาชิเนี่ยทำทางโชว์ด้วยกันประมาณทุก 3-4 เดือนอยู่แล้วล่ะก็คิดว่ายังไงเนี่ยก็ขอทุกคนยังไงก็ลองติดตามดูผมไม่แน่ใจว่าจะมาช่วงไหนบ้างนะครับผมเพราะว่าในคลิปนี้เราก็พูดเรื่องของ general คร่าวๆแต่ว่าถ้าใครมีโอกาสก็ลองติดตามดูใน IG หรือว่าบางทีเราก็มีส่งอีเมลกันเวลาเรามีอีเวนต์ต่างๆนะครับผมซึ่งในอนาคตเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเอาเป็นทั้งเป็นแบบ Raffaello X กับอิกาชิทราวเซอร์ก็ได้เหมือนกันผมว่าก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้ว2คนนี้เขาเป็นเพื่อนสนิทกันแต่ก่อนเขาทำทางโชว์ด้วยกันอยู่แล้วอะไรนะครับปีนี้คงไม่ทันแต่ปีหน้าเนี่ยคิดว่าน่าจะได้มีโอกาสแบบว่าคิดว่าทำเป็นแบบแพร์อัพก็คือตัดสูตรก็ตัดแจ็คเก็ตลาฟาเนโลแล้วก็เป็นกางเกงเป็นของอิกาชิทราวเซอร์ไปเลยสำหรับคนที่สนใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้นี่คือประมาณนี้ที่พูดถึงเรื่องของช่าง Japanese Napolitan Tailoring นะครับผมแล้วนี่ก็คือเหมือนกับช่างสูตรที่ผมรู้จักแล้วก็ผมรู้สึกว่าเขาเป็นตัวเขาเรียกเป็นอะไร pioneer ของNapolitan Tailoring ในญี่ปุ่นนะครับผมสำหรับรุ่นต่อๆไปผมเริ่มรู้จักน้อยลงแล้วแหละเพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นลูกศิษย์คือเรียกเป็นลูกศิษย์ของช่างพวกนี้แล้วหรือบางคนก็ไปเทรนอยู่ที่อิตาลีอยู่เหมือนกันนั่นเองครับผมแต่ว่าโดยเฉพาะพาสคาเลโรเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยลูกศิษย์เขายังมีเยอะอยู่นะครับแต่ว่ารุ่นเด็กลงมาเนี่ยที่ผมเห็นผมมีโอกาสได้ไปลองตัดกับเขาดูนะแต่ยังไม่ได้สูตรเนี่ยเขาชื่อซาโตเรียซิลวาโนเนี่ยเขาเป็นช่างสูตรที่ผมว่าตัดผมไปลองดูแบบฟิตติ้งแล้วแบบใส่สบายเบามากทีเดียวนะครับผมคิดว่าเนี่ยจะเป็นช่างที่น่าจับตามองแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพอได้สูตรตัวนี้เมื่อไหร่มาเลยผมจะรีวิวอีกทีนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะเผื่อคนสนใจมีโอกาสตัดกับเขาในอนาคตหรือว่าพอมีโอกาสได้ทำกับเขาในอนาคตผมก็ไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ยังไงก็ตามขอให้ทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคน enjoy กับคลิปนี้ก็ตามช่วยฝากนะครับกดไลค์กด subscribe แล้วก็มีโอกาสก็แชร์คลิปเราให้คนอื่นดูด้วยนะครับผมแล้วก็ในต่อไปเดี๋ยวคิดว่าคงทำอะไรเกี่ยวกับพวกสูตรเข้ามาให้ดูอีกกันคิดว่าคลิปหน้าจะมีเรื่องของเปรียบเทียบสูตรฟลอเรนซ์กับสูตรสไตล์นาโปลีดีกว่าเพราะผมว่าคนพูดหลายบ่อยแล้วล่ะแต่ผมพูดประเด็นเล็กๆน้อยๆที่ผมคิดว่ามันมีอะไรที่มีอย่างที่คนไม่ค่อยได้พูดด้วยแหละผมว่ามีอะไรบ้างนะครับจะได้มาดูกันครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ